ระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มันคาของข้าพระองค์พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการพระคำนำชีวิตโดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวันนี้เสนอเรื่องจากพายุหนึ่งไปสู่อีกพายุหนึ่งสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ฟังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอาการภูมิแพ้ของผมช่วงนี้กำลังกำเริบหนักเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าทางเหนือทางเชียงใหม่ตอนนี้นะครับฝนเริ่มตกแล้วก็มีสภาพอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนติดต่อกันมาหลายวันนะครับบางทีฝนก็ตกลงมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวบางทีก็ร้อนนะครับถ้าฝนไม่ตกร่างกายก็ปรับตัวไม่ทันนะครับภูมิแพ้ก็กำเริบขึ้นมาบางทีก็เจ็บคอบางทีก็มีน้ำมูกไหลบางทีก็คัดจมูกนะครับซึ่งอาการเหล่านี้ใกล้เคียงกับโควิดมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าขอบคุณพระเจ้ายังไม่ใช่โควิดนะครับแต่ว่าเป็นภูมิแพ้กำเริบครับต้องขอแรงคุณผู้ฟังนะครับที่จะมีส่วนระลึกถึงผู้จัดทำรายการที่จะอธิษฐานเผื่อนะครับขอพระเจ้าที่จะให้ร่างกายฟื้นตัวไวๆนะครับเพื่อที่จะไม่มีผลกระทบต่อการรับใช้พระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับในตอนที่แล้วในพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับเราได้เห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูคริสต์พระองค์นั้นได้สำแดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ให้ปรากฏกับสาวกของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งและควบคุมให้ลมพายุและทะเลเงียบสงบนิ่งต่อหน้าต่อตาพวกเขาทั้งที่พายุนั้นเป็นพายุที่รุนแรงซึ่งถึงขนาดว่าพวกนักประมงหรือชาวประมงทั้งหลายนักเดินเรือที่ช่ำชองรู้เลยนะครับว่าแรงคลื่นแบบนี้พวกเราต้องพินาศกันแน่ยังไงก็คงจะเอาไม่อยู่พวกเขาก็เลยต้องไปรบกวนพระเยซูปลุกพระเยซูให้ตื่นขึ้นมาช่วยที่จะสั่งให้ลมพายุและทะเลคลื่นลมต่างๆให้สงบและทุกอย่างก็สงบทันทีทันใดต่อหน้าต่อตาพวกเขานี่เป็นการที่พระองค์ได้ทรงแสดงฤทธิ์อำนาจที่พระองค์ทรงมีเหนือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มนุษย์โดยทั่วไปก็บอกว่าเป็นสิ่งที่เกินกว่าอำนาจที่มนุษย์จะควบคุมได้หรือเกินกว่าที่จะยังรู้ได้นะครับแต่พระเยซูคริสต์มีอำนาจเหนือสิ่งเหล่านั้นเพราะอะไรเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่สร้างมันก็เกิดขึ้นและพระองค์แค่ตรัสสั่งมันให้หยุดนิ่งให้สงบมันก็สงบเฉพาะพระพักของพระเจ้าคุณผู้ฟังครับพระเจ้าไม่เพียงแต่สามารถควบคุมลมและทะเลได้เท่านั้นนะครับแต่ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ก็ยังเหนือกว่านั้นอีกคือพระองค์ทรงสามารถที่จะควบคุมผีมารและวิญญาณชั่วต่างๆได้ด้วยนะครับดังนั้นจึงสมควรอย่างยิ่งที่เราจะมีโอกาสโมทนาสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าในพลังฤทธิ์อำนาจและชัยชนะของพระองค์เหนือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับเหนืออำนาจทุกสิ่งทุกอย่างคุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับก็จะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่องค์พระเยซูคริสต์ได้เสด็จไปและพบกับชายที่ถูกผีสิงถูกผีควบคุมซึ่งเขาเป็นผู้ที่มีกำลังเหนือคนทั่วๆไปไม่มีใครอยากจะเดินผ่านไปในบริเวณนั้นแต่พระเยซูคริสต์สามารถที่จะรักษาให้เขาหายจากอำนาจของผีร้ายพ้นจากการควบคุมของผีร้ายต่างๆนะครับเราจะมาศึกษาด้วยกันในพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่8ข้อ28ถึงข้อ34นะครับวันนี้เราจะศึกษาจนจบบทในพระธรรมมัทธิวบทที่8เลยนะครับแต่ว่าเพื่อความเข้าใจในเนื้อหารายละเอียดต่างๆมากขึ้นนะครับผมจะขอนำพระธรรมมาระโกมาอ่านหลังจากที่อ่านมัทธิวบทที่8จบไปนะครับ
ผมจะนำมาระโกบทที่5ข้อ1ถึงข้อ17มาอ่านต่อจากนั้นนะครับโอกาสนี้ขอเชิญคุณผู้ฟังสดับฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมมัทธิวบทที่8ข้อ28ถึงข้อที่34มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับเมื่อพระองค์ทรงข้ามฟากไปถึงเขตแดนกาดาราแล้วมีคนถูกผีสิง2 คนออกมาจากอุโมงค์ฝังศพมาพบพระองค์เขาทั้งสองดูน่ากลัวมากจนไม่มีใครกล้าเดินผ่านทางนั้นพวกเขาร้องตะโกนว่าท่านผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าท่านจะมายุ่งกับเราทำไมจะมาทรมานเราก่อนเวลาหรือห่างจากที่นั้นออกไปมีสุกรฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่ผีเหล่านั้นอ้อนวอนพระองค์ว่าถ้าท่านขับเราออกก็ขอให้เข้าไปอยู่ในฝูงสุกรนั้นเถิดพระองค์จึงตรัสกับผีเหล่านั้นว่าจงไปผีเหล่านั้นก็ออกไปสิงอยู่ในฝูงสุกรดูสิสุกรทั้งฝูงนั้นก็วิ่งกระโดดจากหน้าผาชันลงไปในทะเลและจมน้ำตายหมดพวกคนเลี้ยงสุกรต่างก็หนีเข้าไปในเมืองและเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่มีผีสิง2 คนนั้นนี่แน่คนทั้งเมืองพากันออกมาหาพระเยซูเมื่อพบพระองค์แล้วพวกเขาจึงอ้อนวอนขอให้พระองค์เสด็จไปเสียจากเขตแดนของพวกเขาจบพระธรรมมัทธิวบทที่8ข้อ28ถึงข้อ34และผมจะขอนำพระธรรมมาระโกบทที่5ข้อ1ถึงข้อที่17มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้นะครับซึ่งมีใจความว่าพระองค์กับพวกสาวกก็ข้ามทะเลไปอีกฟากหนึ่งไปยังเขตแดนของเมืองเกราซาพอพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือชายคนหนึ่งที่มีผีโสโครกสิงออกจากอุโมงค์ฝังศพมาพบพระองค์ทันทีคนนั้นอาศัยอยู่ตามอุโมงค์ฝังศพไม่มีใครสามารถล่ามเขาไว้ได้อีกแล้วแม้จะด้วยโซ่ตรวนเพราะเคยล่ามโซ่ใส่ตรวนเขาหลายครั้งแล้วแต่เขาก็หักโซ่และฟาดตรวนหลุดออกไม่มีใครมีแรงพอจะทำให้เขาสงบได้เขาคลั่งร้องอื้ออึงและเอาหินเชือดเนื้อตัวเองอยู่เสมอตามอุโมงค์ฝังศพและบนภูเขาทั้งกลางคืนและกลางวันเมื่อเขาเห็นพระเยซูแต่ไกลก็วิ่งเข้ามากราบไหว้พระองค์แล้วร้องเสียงดังว่าข้าแต่พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าสูงสุดพระองค์ต้องการอะไรจากข้าขอพระองค์สาบานในพระนามของพระเจ้าว่าจะไม่ทรมานข้าที่พูดเช่นนี้เพราะพระองค์ตรัสกับมันว่าไอ้ผีโสโครกจงออกมาจากคนนั้นแล้วพระองค์ตรัสถามมันว่าเจ้าชื่ออะไรมันตอบว่าข้าชื่อกองพลเพราะว่าพวกเรามีหลายตนด้วยกันมันจึงอ้อนวอนพระองค์อย่างมากที่จะไม่ให้ขับไล่พวกมันออกจากเขตแดนเมืองนั้นขณะนั้นมีสุกรฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่ที่ไหล่เขาใกล้ๆนั้นผีเหล่านั้นก็อ้อนวอนพระองค์ว่าขอส่งพวกเราเข้าไปในฝูงสุกรเพื่อให้พวกเราสิงในตัวพวกมันพระองค์ก็ทรงอนุญาตผีโสโครกเหล่านั้นจึงออกไปสิงอยู่ในสุกรแล้วสุกรทั้งฝูงประมาณ 2,000 ตัวก็วิ่งกระโดดจากหน้าผาชันลงไปในทะเลและสำลักน้ำตายส่วนพวกคนที่เลี้ยงสุกรนั้นต่างหนีไปและเล่าเรื่องนี้ทั้งในเมืองและนอกเมืองคนทั้งหลายก็ออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นพวกเขามาหาพระเยซูและเห็นคนที่เคยถูกผีทั้งกองเข้าสิงนุ่งห่มผ้ามีสติสัมปชัญญะนั่งอยู่ที่นั่นพวกเขาจึงเกรงกลัว
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้พวกเขาฟังถึงเรื่องที่เกิดกับคนที่ถูกผีสิงและที่เกิดกับฝูงสุกรคนทั้งหลายจึงพากันอ้อนวอนขอให้พระองค์เสด็จไปเสียจากเขตเมืองของพวกเขาจบพระธรรมมาระโกบทที่5ข้อ1ถึงข้อที่17คุณผู้ฟังครับและในตอนนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังนะครับซึ่งมีใจความว่าพวกเขาร้องตะโกนว่าท่านผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าท่านจะมายุ่งกับเราทำไมพระองค์จึงตรัสกับผีเหล่านั้นว่าจงไปพระเยซูก็ยังทรงครอบครองและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเด็ดขาดเหมือนเดิมและผีก็รู้ด้วยช่างน่าอุ่นใจเพียงใดที่ได้รู้ว่าในเวลานี้เช่นเดียวกับในยุคนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเผชิญหน้ากับความมืดโดยพระบุตรของพระองค์ซึ่งเป็นความสว่างของโลก 2,000 ปีให้หลังความมืดยังคงล้อมรอบเราแต่ว่าสาธุการแด่พระเจ้าผู้ประทานชัยชนะแก่เราโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราตามที่บันทึกไว้ในพระธรรม1 โครินธ์บทที่15ข้อ57คุณผู้ฟังครับการที่พระเยซูได้มาพบเจอกับคนเหล่านี้หลังจากที่ทรงทำให้พายุทะเลคลื่นลมสงบได้ไม่นานนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวเพราะว่าตามกฎหมายของชาวยิวนะครับคนเหล่านี้ถือว่ามีมนทิน3ประการนั่นก็คือเขาเป็นคนต่างชาติและเขาถูกผีเข้าสิงและเขาอาศัยอยู่ท่ามกลางหลุมฝังศพพระเยซูทรงมองในสิ่งที่เป็นมากกว่าข้อจำกัดของกฎหมายการใช้ความรุนแรงและการละเมิดหรือการทำความผิดต่างๆซึ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงยื่นมือเข้ามาในสถานการณ์ที่ดูเหมือนสิ้นหวังและพระองค์ก็ทรงมีชัยชนะอย่างน่าอัศจรรย์และทรงพลังสำหรับชายเหล่านั้นพวกเขาได้เห็นอย่างชัดเจนถึงการสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ในการเยียวยารักษาความเจ็บป่วยความทุกข์ทรมานของพวกเขาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสำเร็จแล้วทุกสิ่งหลังจากที่พระเยซูได้ทรงสำแดงฤทธานุภาพเหนือพลังของธรรมชาติเหนือพลังที่มนุษย์ไม่สามารถจะเข้าไปควบคุมได้แต่ในเหตุการณ์นี้พระเยซูคริสต์ทรงสำแดงฤทธิ์อำนาจอีกครั้งหนึ่งที่เป็นฤทธานุภาพเหนือพลังแห่งความชั่วร้ายเหนือพลังแห่งผีมารวิญญาณชั่วทั้งหลายขอบคุณพระเจ้านะครับที่บรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้าหรือฤทธิเดชทั้งหลายไม่สามารถที่จะทำให้เราขาดจากความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งมีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ชัยชนะที่พระองค์มีเหนือทุกสิ่งนั้นก็จะเป็นชัยชนะที่เราสามารถได้รับเหมือนกันเพราะเราเชื่อและไว้วางใจในการช่วยให้รอดขององค์พระเยซูคริสต์และเราเข้าส่วนในครอบครัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าบำเหน็จรางวัลต่างๆพระพรมรดกต่างๆที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานให้พระบุตรของพระองค์นั้นก็จะมาถึงเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณพระเจ้าครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าสถิตอยู่และทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับแทนบูชาภายในดวงใจสภาพอย่างไรขอคุณจงตรวจพินิจทวนทีหรือว่ามันถูก
มันกร่อนสิ้นดี สนิมมนทินราคีเกลอกรังเหลือที่จะหาดีไม่มีชะไหนแทนบูชาในดวงใจคุณมันคงสมบูรณ์และยังอบอุ่นด้วยรักยิ่งใหญ่หรือคุณยังโกรธยังเกลียดผู้ใดเครียดแค้นแผนการในใจไฟสูงมักใหญ่ล้นไปด้วยการทำองค์พระเจ้าไม่ปรารถนาจะรับเพียงเครื่องบูชาจากตัวท่านผู้เดียวจงจำของเพื่อนบ้านด้วยโปรดไปคืนดีเข้าแล้วนำมาร่วมในความรักเลิศล้ำจงทำตามพระผู้ตัดสินแทนบูชาภายในดวงใจหากต้องการไฟของพระเจ้าตกมาเผาให้สิ้นต้องบริสุทธิ์ปราศจากมลทินหมดแล้วบรรดาราคินถวายทั้งสิ้นพร้อมแล้วบนแผ่นบูชาพระเจ้าไม่ปรารถนาจะรับเพียงเครื่องบูชาจากตัวท่านผู้เดียวจงจำของเพื่อนบ้านด้วยโปรดไปคืนดีเขาแล้วนำมาร่วมในความรักเลิศล้ำจงทำตามพระผู้ตัดสินแทนบูชาภายในดวงใจหากต้องการไฟของพระเจ้าตกมาเผาให้สิ้นต้องบริสุทธิ์ปราศจากมลทินหมดแล้วบรรดาราคินถวายทั้ง